จนแบบว่ามีเหมือนกับคนมาลองใจเอามีดไดย่ามาจ่อคอข้างหลังนั่งอยู่ดีมาจ่อเลยนี่คือการทักทายเหรออย่าเล่นแย่ครับอ้ำแหละครับอยากทำเรื่องนี้ให้จบแล้วเราตัดสินใจแล้วว่าจบหนังเรื่องนี้เราพอแล้วมึงไม่คิดอยากจะทำอะไรเป็นของตัวเองบ้างเหรอในใจแรกแวบแรกเราคิดเลยว่าไอ้เฮียพี่ต้อมจะไล่กูออกเราไปสื่อหลายค่ายเนี่ยครับไปเรียกว่าไปทุกที่ในประเทศไทยสวัสดีครับมาจุวันนี้นะครับเรากำลังเดินทางแต่ว่าสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้คือหลายคนคงเคยประสบปัญหาเบื่อมากเลยไอช็อตกินอะไรบนรถเนี่ยกาแฟแล้วก็ฉลับโดนเสื้อแล้ววันนี้จะเป็นวันที่ไม่ดีไปทั้งวันทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำก็จะส่องรอยด่างของเสื้อตัวเองมันจะเป็นเวลาใส่เสื้อขาวใส่เสื้อดำมันก็ไม่เป็นเสื้อดำมันก็ไม่เป็นแต่ไม่เป็นไรวันนี้เราจะมองข้ามเพราะว่าวันนี้ใส่เลแบนเฮ้ยคือวันก่อนเนี่ยไปดูหนังนี่โฟคิงมาโอ้ยไปดูกับบีฟแล้วก็ขวามือเป็นพี่จิมพี่โต้งพี่จิมพุ่มกับหนังผมแล้วก็พี่โต้งบรรจงฝั่งซ้ายผมกับบีฟร้องไห้พี่บีฟหันไปนึกว่ามันเป็นภูมิแพ้ อินกับมิตรภาพที่มันเกิดขึ้นในหนังคือออกมาจากโรงเนี่ยแต่อะล็อกนะมันวนในหัวไปหมดเลยนะแล้วก็พูดตามคือในหนังมันมีไดอะล็อกแบบเท่ๆเยอะมากคือส่วนตัวผมเป็นคนอินกับหนังอะไรพวกนี้อยู่แล้วแต่มันมีทั้งแบบเรื่องของมิตรภาพกรอบความคิดคนที่การเขาเรียกประเพณีของพี่ช่างกลในสมัยอดีตนะแล้วก็มีประวัติศาสตร์ว่า4โรงเรียนที่เป็นโฟคิงเนี่ยอะไรยังไงแบบมีความสัมพันธ์กันยังไงอะไรเงี้ยนั่นแหละมันก็เกินความคาดหวังเราไปมากก็เลยประทับใจวันนี้ก็เลยให้ทีมเนี่ยติดต่อไปเลยพี่พุทธอินมากแล้วแบบไล่เปลี่ยนชื่อกูเพื่อนด้วย กูที่มีพี่โต้งจากของเดิมชื่อกูเลยไม่รู้พวกพี่เต๋ออะไรเงี้ยเปลี่ยนเป็นอินมวยคือไล่เปลี่ยนแล้วก็เอาเปลี่ยนดิสเพย์คืออินจัดคืนนั้นแล้วคุยโทรศัพท์กับพี่บีไปพักหนึ่งแล้วแบบเดี๋ยวกูยิงแบบที่แท็กโคเลยสัตว์หนักก็เลยไม่ไหวแล้วเราอยากรู้ให้ลึกมากกว่านี้แล้วก็อยากรู้จักภูมิกับมากเพราะเราก็แบบเหมือนชอบงานเขาเนาะก็เลยให้ติดต่อพี่พุทธิพงษ์นาคทองไปแบบวันนี้เราจะเดินทางไปหาเขาแหละไปดูสถานที่ต่างๆด้วยในอดีตของวัยเด็กของพี่พุทธว่าไอเดียอะไรทำไมถึงแบบทำให้ทำหนังได้เป็นเชิงลึกขนาดนี้ได้รวมไปถึงแบบกว่าจะมาเป็นผู้กำกับวันนี้ด้วยจะบอกน้องๆว่าดูเป็นบทเรียนนะเรื่องเล่าคือก็ดูเป็นบทเรียนไม่ใช่แบบให้ดูเป็นไอดอลแล้วก็ไปทำตามไม่ดีแต่ให้ดูนี่ก่อนพี่ไม่ทักนี่เลยใส่แหวนรุ่นด้วยสุภาพแล้วเรามีประสบการณ์อะไรแบบคือช่างกลไม่มีแต่ว่าถ้าถามว่าประสบการณ์แบบต่อยตีมาด้วยความเป็นโรงเรียนชายล้วนสุขุลาบอะไรเงี้ยคือมันก็มีบ้างมีงานบอลแล้วก็มีทั้งแบบมีปัญหากับผู้หญิง คือสุขุลาบเนี่ยจะเป็นโรงเรียนที่แบบเขาดำเนินชีวิตสไตล์แบบลูฟี่ไม่ทิ้งพวกพ้อง คือสมมุติว่าคนนึงมีเรื่องก็จะส่งต่อกระจายข่าวแล้วจะไม่รู้อินโนอิเน่แหละแต่ว่าไปไว้ก่อนถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นแบบสุขุลาบมีปัญหากันนอกโรงเรียนเขาก็จะไปช่วยเหลือกันคุณมาพูดอย่างนี้ได้ไงโรงเรียนคุณเป็นโรงเรียนชื่อดังนะว่าลืมไม่มันมีถึงมิตรภาพคือไปเคลียร์ไปคุยกันด้วยเหตุผลไม่มึงเคยโดนกระทืบในเทปอื่นมึง คือเหมาะมากเพราะว่าพี่ปิ๊นเนี่ยก็พี่ปิ๊นจบช่างกลมาเนี่ยที่ไหนพี่เทคโนสยามแถวที่จะไปโรงเรียนกูกับโรงเรียนพี่พุทธก็เคยมีสลี่เหมือนกันอยู่ย่านเดียวไม่ไกลกันมากคอมเมนต์กันไหมมีโอกาสปะทะกันมีเส้นทางเดินทางที่คาบเกี่ยวกันคือพี่พุทธนี่เรียนโรงเรียนอะไรนะพี่ราชสิทธิ์ซึ่งวันนี้ก็อาจจะแบบน่าจะคุยกันมันเพราะว่าพี่ปิ๊นก็ช่างกลมาผมก็อินอยู่พี่พุทธก็เนี่ยแบบมีเขาเรียกประวัติศาสตร์เกี่ยวกับช่างกลเต็มที่แต่เทปนี้มันขึ้นคำเตือนตลอดนะว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันแบบอาจจะเป็นเรื่องตลกแต่ว่าจริงๆไม่ควรทำนะมันเกิดจากวัยวุฒิภาวะที่ไม่ถึงด้วยที่แบบมันยังเด็กตอนนั้นแล้วก็เดี๋ยวไปคุยกันเพราะว่าในหนังก็มีสอนอยู่เรื่องพวกนี้ใช่ตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่พุทธแล้วนะครับตอนนี้นะเราก็อยู่กับพี่พุทธิพงษ์นาคทองแล้วสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณเซ็นทรัลปิ่นเกล้าตรงนี้คือเป็นจุดศูนย์รวมเลยใช่ไหมพี่ใช่ครับต้องบอกเด็กๆก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยห้างตามมุมเมืองมันจะไม่เยอะเท่านี้แต่ที่นี่คือเป็นใหญ่มากในฝั่งทนใหญ่สุดละใช่ครับสมัยพี่พุทธที่นี่เป็นไงบ้างพี่ก็ถ้าวันเสาร์นี้ยิ่งมีคอนเสิร์ตดังๆนี้จะแน่นทั้งสายเลยครับคือมันเป็นจุดคล้ายๆจุดปะทะเลยเหรอใช่ครับอะไรยุคนั้นเนี่ยคือเขาจะอยู่กันตรงไหนพี่หน้าเซ็นทรัลเนี่ยอยู่ยาวเลยครับอยู่ตามป้ายยาวๆไปเลยถ้าคอนเสิร์ตก็จะมีแบบก็จะรู้กันว่าป้ายนั้นโรงเรียนนั้นอยู่ป้ายนี้โรงเรียนอยู่แต่มันก็ไม่ได้แบบเป็นเจาะจงแล้วแต่จังหวะว่าใครจะมาก่อนคือถ้าเทียบกับในหนังเนี่ยก็คือว่ามันจะมีป้ายรถเมล์เรียงมาตั้งแต่
ฝั่งจรัญนั่นเลย ใช่ครับอยู่ตั้งแต่35โบเลยครับ แล้วพี่พุทธก็จะเป็นคนเนี่ยหัวรถเมย์ ผมนั่ง ให้คนอื่นโหนเลยผมนั่งเดือก็จะมีเพื่อนที่ชอบโหนนะพวกนั้นเขารักในการโหนครับ สำหรับผมว่าไปดูหนังมาแล้วแต่สำหรับใครที่ยังไม่ดูคือจริงๆอ่ะเรื่องราวในหนังเนี่ยส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องราวชีวิตจริงของพี่พุทธเองด้วย ครับ แล้วก็เอามาใส่กับความเป็นแต่ในโรงเรียนเข้าไปใช่ไหมครับ ครับ กับเป็นตัวละครขึ้นมา มันจะมีฉากสำคัญคือคอนเสิร์ตใช่ไหมครับ ครับ คอนเสิร์ตตอนนั้นมันคือ 74คอนเสิร์ต เป็นสีคอนเสิร์ต ยุคเซ็นทรัลปิ่นเกล้า สมัยเด็กๆมันดังมาก ตีกันมั่วซั่วไปหมดเลย แล้วพี่พุทธเคยมีเรื่องบริเวณนี้ไห มีครับปกติเวลาผมมาผมก็จะลงป้ายเจ้าพระยาแล้วก็เดินมา อ๋ออ่ะทำไมเราลงป้ายตรงไม่ได้ ถ้าลงตรงนี้แล้วเจอของหนักเราก็จะเสร็จเลย ตั้งรับไม่ทัน ใช่ครับเราก็ต้องไปลงตรงนั้นก่อนเตรียมของเตรียมอะไรให้พร้อมแอบของแอบอะไรก็ค่อยเดินมา ไอ้คำว่าแอบของคืออะไรพี่ ก็ อาวุธเหรอ ใช่ครับเอาไปแอบตามซอยอะไรเงี้ยครับเดินมาก็บางทีก็ข้ามสะพานลอยแต่คนจะแน่นมากเลยครับ ย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ยมันต่างจากปัจจุบันเยอะไหมพี่ เยอะมากครับเมื่อก่อนอ่ะความถี่สูงมากตีกันแทบจะทุกวันทุกเช้าทุกเย็นเลย อืม แต่ปัจจุบันน่ะน้อยแต่รุนแรงมากขึ้น สมมติว่าถ้ากลุ่มพี่พุทธเนี้ยเจอโรงเรียนเนี้ย ครับ แต่ว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อน มันต้องตีกันไหมหรือว่าไม่เค มัน ย แล้วแต่ครับบางทีเราก็ถามว่าเอาหรือเปล่าเอาเปล่า มันถามนี้กันได้เลยเหร ใช่ อ ครับเขาทีถามกัน แล้วถ้าเขาบอกไม่เอาอ่ะ ไม่เอาก็ไม่เอาเขาก็จะโบกมือว่าไม่เอา แล้วก็จบเลย ครับ อ๋อเหรออ๋อ เป็น มี อย่างนั้น การแบบเขาเรียกอะไรแมทช์กันอ่ะเขาแบบให้เกียรติกัน ครับ ให้เกียรติกันแหละแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมประทับใจคือไม่รู้สปอยหรือเปล่าผมไม่สปอยแล้วผมชอบมากคือที่พี่เป้เขาโอบผู้หญิงไป แล้วก็ถ้าเรามากับแฟนอะมันเป็นอย่างนั้นจริงเปล่า ใช่ครับส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น คือเขาก็จะไว้ก่อนเลยอะ ใช่ครับมากับแฟนมาคนเดียวจริง ๆเขาก็ไม่ทำอย่างเงี้ยครับ อ๋อถ้าเดินมาคนเดียวก็ไม่ลุม มันก็แล้วแต่บางคนครับบางทีเจอคนเดียวมาจริงๆดูท่าทางเขาหงิมๆเราก็แค่แกล้ง ครับแต่ไม่ถึงกับอะไรไม่ถึงกับเล่นอะไรเงี้ย อืม ครับ เพราะว่าก็ถือว่าให้เวลาส่วนตัวเขาอยู่กับแฟนไป ค อะ รับ ไรอย่างงี้ ใช่ครับ ไปลองไหมไปลองเดิน จะปั่น ว่าตอนที่เขาแบบเล็งรถเมล์แล้วเล็งเนี่ยมองมัน เอ เป็น อ ยังไง ได้นะ เมเจอร์เมื่อก่อนจะเป็นพวกแก๊งเด็กบ้านเด็กบอร์ดนั่งกัน เขาก็จะไม่ยุ่งกัน ยุ่งครับก็เอาเหมือนกัน ก็ยุ่งกัน มันมั่วไปหมดเลยครับเมื่อก่อน อืมแล้วในห้างนี่เคยมีนะพี่ มีครับ มีเรื่องปุ๊บก็ค่อยออกมาเอาของ ใช่ใช่ครับ ก็พอออกมาปุ๊บก็ตีกันมั่วซั่วไปหมดนะ ถึงแล้วป้ายนี้ตอนนั้นพี่มุดนั่งสายอะไรมาครับ 1 2 3ครับ มีไหมมีด้วยนี่ เขาจะเรียกกัน1 2 3เขา หนึ่ เรี ง ยก สองสามเคยมีตรงนี้ไหมลง มีแน่นมากเลยครับเมื่อก่อนมันจะแน่นแบบยาว กลุ่มนึกภาพไม่ออกเลยอ่ะคือเขาจะแบบนั่งรอกันเป็นกลุ่มๆไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมากันครบหมดเลยครับมือปกติผมจะมาคอนเสิร์ตมันจะมาถึงนี่ประมาณ 10 โมงครึ่งประมาณเนี้ยครับ อ๋ออันนี้คือเฉพาะวันคอนเสิร์ต ใช่ ใช่ไหม ครับ ครับ ใช่ครับ 10:30แล้วมีบางทีแบบมีเรื่องกันแล้วอดดูไหม มีประจำเลย ในหนังเนี่ยมันมีฉากที่เป็นแบบเหมือนฉากรถเมล์ครับพี่ ครับ คือมันจะมีตำแหน่งประจำอยู่บนรถก็คือมีคนหนึ่งที่โหดออกมา ครับ เพื่อเช็ค ครับหน้าหลัง อ๋อต้องเป็นประตูหน้าประตูหลัง ครับ ด้วย ปิดไม่ให้ขึ้นมาได้ อ๋อเป็นการแบบสกรีนประตูอ่ะคือถ้าผมอยู่ตรงเนี้ยเราก็จะมองแล้วว่าใครโหดมา ครับ ข้างบนก็จะเห็นว่าใครนั่งอยู่ ครับมันจะโหนมาเต็มรถเอียงเลยเมื่อก่อน รถเอียงเลยเหรอแล้วแบบว่าเวลาที่เริ่มแบบคอนแทคกันอ่ะก็ประมาณ20 วิ ครับ แต่ช่วงนี้เขาทำอะไรก็ ก็จะมีคนข้างหลังมีของก็โผล่มาแล้วมีอยู่ข้างหน้าเตรียม แล้วก็ไปกลัวตรงนี้เหรอ ใช่ครับถ้าบนรถไม่เอาเขาก็จะบอกคนขับรถว่าลุงออกขวา อ๋อคือเราอะประสานงานกับคนขับได้ด้วยแล้วถ้าบนรถจะเอาแล้วบอกลุง ก็เราบอกลุงจอด แล้วถ้าลุงไม่จอดอ่ะ ปกติลุงใช้ให้จอดลุงจอดเลยจะมีอีกแบบหนึ่งที่ เออ พาไปจอดเหมือนกันแต่จอดหน้าโรงพักจอดตรงตำรวจเลย จะมีคนขับรถที่แสบๆแบบนั้นนะ และในหนังเนี่ยมันมีซีนหนึ่งที่แบบเป็นซีนจำของคนดูมากก็คือเป็นซีนจิ้มจุ่มศึกในร้านจิ้มจุ่มอันนี้มันมีประวัติอะไรกับพี่พุทธนะครับ มีเพราะปกติเด็กช่างชอบไปกินจิ้มจุ่มกันอยู่แล้วแต่เวลาไปกินนี่ต้องเช็คกันก่อน ไม่มีใครใส่รองเท้าแตะมาใช่ไหม เพราะว่าเผื่อเราวิ่งนี่ออก ใช่ครับจริงๆในหนังอะผมมีพี่เม้งอะเป็นเจ้าของร้านแล้วเขาจะมีไดร็อกพูดว่าแดกเสร็จแล้ววิ่งกูไม่เอานะ เด็กช่างมันชอบชิง แล้วก็ไม่ได้จ่ายเงินหนังอาจจะถูกตัดออกไป ครับ แต่ว่าวันนี้เราผ้าใบครบเดี๋ยวเราไปกินที่จุดแล้วไปคุยเกี่ยวกับพาร์ทการทำหนังของพี่พุทธผมแบบมีอะไรอยากรู้มากเรื่องการทำหนังของพี่พุทธเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าครับตอนนี้ก็คือเรามานั่งร้านจิ้มจุ่มอยู่ตรงข้ามแมคโครจรัญซึ่งพี่พุทธบอกว่าเมื่อก่อนแมคโครจรัญนี่จะเป็นร้านจิ้มจุ่มเยอะมากเลย ใช่ครับตรงฟุตบาทนะครับรถเข็นครับแล้วก็โต๊ะจะเต็มไปหมดครับจะแน่นไปหมด แล้วทำไมมันต้องเป็นจิ้มจุ่ม เยี่ยม
มันมีเหล้าเบียร์ด้วยแล้วก็มันได้นั่งแบบสบายๆดีครับ บรรยากาศเมื่อก่อนก็แบบลมเย็นๆตอน ใช่ เย็น และระหว่างจิ้มจุ่มเนี่ยเรามีเรื่องกันไหม มี แล้วร้านไม่พังเหรอ พังครับ แม่ค้าก็จะเซ็งไหมวลา เซ็งครับเขาก็ด่าตามหลังกันเต็มไปหมด จริงๆทุกอย่างก็คือความเดือดร้อนของชาวบ้าน ใช่ครับ โรงพยาบาลหนังสือนี่คือพี่วุฒิอยู่แถวนี้ ผมหนีออกจากบ้านมาอยู่บ้านเพื่อนตรงเนี้ยครับเข้าไปตรงซอยวรพัฒน์ เหมือนบิลลี่ ใช่ครับ อ๋อแล้วใครดูก็คือคล้ายๆบิลลี่ก็ชีวิต ครับ พี่พุทธประมาณนึง แต่โตบ้านเพื่อนซะส่วนใหญ่ครับ อ๋อแล้วก็ทะเลาะกับคุณพ่อคุณแม่ประเด็นคล้ายๆในหนังเลย ประมาณแบบเราชอบพี่น้อยใจอะครับ อืม แล้วเราคืออะไรก็ตามเราก็จะเลือกออกมา ใช่ครับ อันนี้ก็ประมาณนึงแต่ว่าอันเนี้ยผมอยากจะรู้พาร์ทตั้งแต่พี่พุทธเริ่มทำภาพยนตร์เรื่องนี้ดีกว่าคือก่อนเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ในฉายในโรงนะครับพี่พุทธเคยทำเป็นหนังสั้นมาก่อน ครับ มีให้ดูใน YouTube แหละ ซึ่ง ครับ วิวโอ้โห10 ล้าน ทุกสดเลย ดูตอนนี้เลย น่าจะ10 ล้านแล้วมั้ง ลุ้นแบบ ลุ้น ลุ้น โอ้โหเน็ต ก่อน ลุ้นเน็ตพี่10 ล้าน5 แสนวันนี้เรียลไทม์อันนี้คือย้อนกลับไปเลยตั้งแต่ไอเดียทำหนังสั้นเรื่องเนี้ยมันคืออะไรพี่อันนี้เมื่อกี่ปีแล้วครับ ของมัน10 ปีอะครับ ณวันนั้นเนี่ยพี่พุทธก็เริ่มจบไปแล้วเริ่มมาทำงานในกองถ่ายแล้วป่ะครับ จบจากราชสิทธิ์ปุ๊บเราก็ไปเรียนสวนดุสิตครับแล้วก็เราก็ไปฝึกงาน ซึ่งฝึกงานกับกองถ่ายของ พี่ต้อมยุทธเลิศครับ เป็นไงพี่ต้อมยุทธเลิศตั้งแต่วันแรกเลย ครับตั้งแต่ตอนเข้าไปตอนแรกๆเราก็ถ่ายเด็กฝึกงานก็ถ่ายเอกสารถ่ายบทอย่างเดียวทะเลาะกับเครื่องซีล็อกอย่างเดียว เฮ้ยเราเข้าไปเราถ่ายเลยเว้ย ถ่ายเอกสาร ถ่ายเอก ไม่ สาร ได้นะ อยู่กับบททั้งวันเลยครับแล้วเราก็อ่านบทเยอะมากแล้วเวลาเราว่างปุ๊บออฟฟิศพี่ต้อมก็จะมีหนังสือให้อ่านเกี่ยวกับหนัง แล้วก็บางทีพี่เขาก็เรียกไปอ่านบทแบบอย่าให้ว่างอ่ะอย่าให้เราว่างเขาก็ให้ไปอ่านบทอ่านแล้วมันสนุกก็เลยอยากลองเขียนครับเราก็เลยลองเขียนเรื่องแรกครับ คือพี่วุฒิไม่ได้จบสายตรงหนังมา ไม่ได้จบจิตวิทยาครับ ไม่รู้เบสิกกองถ่ายเลยมาก่อน ไม่รู้เลย โปรดักชั่น ไม่รู้อะไรเลย แล้วพี่ไปฝึกได้ไง มันมีรุ่นพี่คนหนึ่งเขาขับเวสป้าเมื่อก่อนผมขับเวสป้าแล้วก็เอารถไปโชว์ที่เซ็นเตอร์พอยต์ การมีตติ้งกันอย่างนี้ ใช่ครับเราตอนนั้นก็ยังห้าวๆอยู่ เราก็เช็คหมดเลยว่าพี่ทำงานอะไรพี่เพราะเราใกล้จบแล้ว จนมาเจอพี่คนนี้เขาบอกเขาทำงานกองถ่าย เราก็ถามพี่ทำกับใครเขาบอกทำกับพี่ต้อมยุทธเลิศแล้วสมัยก่อนพี่ต้อมมายุคนั้นเขาดังครับเราบอกให้พี่ผมขอไปฝึกด้วยดิ ยุคนั้นคือเรื่องอะไรครับ ตอนนั้นที่เพิ่งออกมาใหม่ๆ ก็สายล่อฟ้าบุพาราตรีอย่างเงี้ยครับยุคนั้น ตรงนั้นเลย ครับก็เสร็จปุ๊บพี่เขาก็เปิดโอกาสให้เราไปฝึกงานต่อ แล้วลองเขียนครั้งแรกคือเขียนเรื่องโฟคิงนี่เลยไหมครับ ยังครับเขียนดอกหญ้าในป่าคอนกรีตครับ อืม ดาร์กเลย เป็นเรื่องราวของหญิงสาวไซไลน์ครับตาบอดครับเราก็เหมือนกับรีเสิร์ชข้อมูลมันมีโรคติดต่ออะไรสักอย่างที่มันทำให้พยาธิขึ้นตาหรืออะไรแบบนั้นครับ ใช่ เราก็เขียนเรื่องนี้มาแล้วเราก็ตอนเราฝึกงานเราก็คิดว่าพอเราได้เข้ามาทำงานกองถ่ายปุ๊บเราต้องอยู่ในท่ามกลางแสงไฟทุกอย่างแอคชั่นอย่างนี้เรากันรถอย่างเดียวเลย เขียนบทเรื่องแรกขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้วเราคิดจะทำเลยไหมครับเรื่องนั้น คิดจะทำครับสมัยตอนผมเนี่ยมันจะมีไทยช็อตฟิล์มเทศกาลไทยช็อตฟิล์มประกวดหนังสั้นเนี่ยมันมาแรงมากเราก็อยากประกวด แต่เราก็ไม่รู้เลยว่าการทำหนังมันต้องมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยฮะเราก็ไปปรึกษาพี่โปรดักชันดีไซน์เขาก็ถามไหนบทมึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เล่าไปเขาบอกว่าบทมึงอาร์ตมากเลยใครจะดูวะอย่างนี้แล้วมึงจะเอาเงินจากไหนคือเราไม่รู้เลยว่าสุดท้ายแล้วการทำหนังทุกอย่างอยู่ที่เงินด้วย อยู่ที่เงินเลยพอพี่เขาพูดมาอย่างนี้ปุ๊บเราก็อันนั้นยังไม่เรียกว่าอกหักก็เรียกว่าพักไปเลย เราไม่ถึงขั้นแบบว่าหยุดฝันที่จะทำหนังใช่ไหม ไม่ตอนนั้นไม่เซ็งคือตอนนั้นยังไม่เรียกว่าฝันเลยครับแค่อยากห้าวเหมือนกับเราห้าว อายุเท่าไหร่ครับตอนนั้นตอนนั้นน่าจะ 20 อ๋อเพราะมันช่วงฝึกงานปี ใช่ สี่ ครับ จะเป็นช่วงฝึกงานใน20 21 แล้วพอตอนนั้นก็ไม่ได้มีความฝันอะไรพอพี่เขาบอกมาอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรเราอยู่ของเราเงี้ยมันก็อยู่กับพี่ต้อมมาเรื่อยๆครับก็ทำงานมาเรื่อยๆจนมารักสามเศร้าก็ได้เจอเป้ก็เริ่มสนิทกับเป้ ตอนนั้นพี่เป็นตำแหน่งอะไรนะ จนรีพอร์ตครับตีสเลดครับ ผ่านมากี่ปีแล้วครับจากวันแรกเนี่ย ผ่านมาประมาณ3 ปีประมาณนั้นครับดูดวิชามาจากพี่ต้อมคือแต่ผมมีบางทีมีแอบไปช่วยคนนี้ใช่ครับ ก็มีได้ไปเจอพุ่งกับคนอื่นบ้าง ครับแอบได้เห็นว่าคนนี้เขาทำงานแบบนี้คนนี้ทำงานแบบนี้อะไรเงี้ยครับพอผ่านรักสามเศร้าตอนนั้นก็ยังไม่มีความฝันว่าจะทำอะไรก็คือเราก็แค่มีความสุขกับการใช้ชีวิตในกองใช่ครับไปวันๆอยู่กันแค่ตรงนั้นเลยครับแล้วก็จนมาปิดกล้องตอนนั้นพี่กี้ประภพรวมพิกุลนะครับเขาก็เหมือนกับพูดเรื่องถ่ายเขาก็เหมือนกับสอนเราอ้อมๆเรื่องการเล่าเรื่องด้วยภาพ มันก็เปิดโลกเราอีกแบบนึงเพราะเราอยู่กับพี่ต้อมเราก็รู้แค่ว่าเล่าเรื่องด้วยตัวหนังสือ แต่พอเรามารู้ว่าเล่าเรื่องด้วยภาพเป็นยังไง เราก็โอ้โหภาพยนตร์มันลึกกว่าที่เราคิดเยอะเลยอย่างเงี้ยครับแล้วตอนนั้นก็พอปิดกล้องรักสามเศร้าก็เลยอยากจะทำหนังส่งแฟลชฟิล์มครับเมื่อก่อนจะมีเอาเพลงมาทำเป็นหนังครับกลับบ้านไปบอกแม่ว่าอยากทำหนังสั้นส่ง แล้วแม่ก็เลยซื้อกล้องให้ตัวหนึ่ง เป็นกล้องอะไรครับ
เป็นกล้องแฮนดิแคมเลยครับ อ๋อที่มันเปิดกลางออกมาอย่างนี้ ใช่ แล้วก็ถ่ายด้านใน ใช่ครับคือเอาเพลงของแมทแพทอิดอยู่เพื่อตัวเองมาทำส่งแฟตฟิล์มไปครับก็ไม่ผ่านก็ช่วงนั้นก็ทำหนังสั้นให้แฟนอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กที่อยู่ในเมืองอะไรเงี้ยครับส่งราชภัฏจันทร์เกษมครับ ไม่ถึงทำให้แฟนคือแล้ว แฟนอ่ะเขาทำหนังจบน่าจะ ก็เลยส่งให้พี่ทำเลย ใช่ครับก็เลยทำให้ครับแล้วเป็นเครดิตแฟนไปช่วงจีบใหม่ๆก็โปรดัก เอาจีบใหม่ๆ ใช่คบ โปรโมชั่นหนักหน่อย โปรโมชั่นหนักหน่อย ทำทีสิได้เลย หนังเรื่อง ใช่ครับก็เลยทำให้ แต่ก็ถือว่าสองเรื่องเนี้ยเราเป็นผู้กำกับ ครับ สองเรื่องแรกในชีวิต ครับ แล้วอ้าวก็ยังไม่เข้าใกล้โปรคิงอยู่ดี ยังครับตอนนั้นอะแต่ตอนนั้นเริ่มรู้แล้วเราว่าทำได้เพราะว่ามีพี่ในกองเขาก็บอกว่าไหนมึงลองไปถ่ายดูว่าเล่าเรื่องได้เปล่าพอเราถ่าย2เรื่องเนี้ยเรามาเปิดให้เขาดู เปิดให้เขาดู เขาบอกก็เล่าเรื่องได้ก็หายไปนานหายไปยาวคนนี้ยาวเลยครับจนมาตุ๊กแกรักแป้งมากครับ เฮ้ยผม แต่ ดู รักซ้ำเศร้ามาทุกแทนนานมาก นานมากครับคือจริงๆเราเกือบจะถอดเกือบจะออกจากวงการนี้ไปหลายครั้งแล้ว เพราะอะไรครับมันไม่สร้างรายได้ให้เราหรือว่า มันเหนื่อยสวัสดิการกองถ่ายมันไม่ค่อยซัพพอร์ตบ้านเราแล้วก็คนทางบ้านเราเนี่ยคือเราเหนื่อยมากแล้วก็เราเคยบอกกับแฟนแล้วที่บ้านว่าเดี๋ยวขอทำตุ๊กแกรักแป้งมากเพราะว่าเราอ่านบทแล้วเราชอบมาก อืม เพราะมันเป็นเรื่องของเด็กที่แบบอยากทำหนังอะไรเงี้ยเราก็เริ่มอินกับบทแล้วเราก็อยากทำเรื่องนี้ให้จบแล้วเราก็ตัดสินใจแล้วว่าจบหนังเรื่องนี้เราพอแล้ว แล้วก็มันมีช่วงที่ระหว่างที่จะไปเชียงคานแล้วครับช่วงนั้นก็คือต้องเตรียมงานหนักก็นั่งกินข้าวอยู่กับพี่ต้อม ทุก ข้า แก งล่าง นี่คือพี่เป็น ตอนนั้นเป็นผู้ช่วย3ครับ อ๋อมาขึ้นมาเป็นผู้ช่วยแล้ว เรานั่งกินข้าวกันอยู่เงี้ยครับจริงๆเรานั่งกินกับทีมงานอีกคนนึงพี่ต้อมเขาเดินลงมาแล้วเขาก็มานั่งหัวโต๊ะแล้วอยู่ดีเขาก็เหม่ออะไรของเขาไม่รู้เขาก็พูดกับเราบอกว่ามึงไม่คิดอยากจะทำอะไรเป็นของตัวเองบ้างเหรอในใจแรกแวบแรกเราคิดเลยว่าไอ้เฮียพี่ต้อมจะไล่กูออก เราก็งงว่าสิ่งที่พี่ต้อมพูดคืออะไรเขาก็เหมือนกับว่ามึงไม่อยากทำหนังบ้างเหรอหรือมึงไม่อยากอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร ก็เลยจุดเป็นจุดประกายวัน จุด นั้ ป น ระกายครับจุดประกายแล้วเราก็หายไปอีกนานจนเกือบใกล้ๆปิดกล้องตุ๊กแกเขาก็ถามอีกว่ายังไงอะไรประมาณนี้แกถามประมาณอารมณ์ว่ายังไง เราก็บอกว่าเราไม่รู้จะเล่าเรื่องอะไรครับแกก็บอกว่ามันจะไปยากอะไรวะมึงก็เล่าเรื่องที่ใกล้ตัวมึงดิมึงเรียนช่างมาไม่ใช่เหรอพอพูดอย่างนี้มาปุ๊บเราก็ว่ะเราเรียนช่างมาไปคิดต่อยอดเลยแล้วบวกกับช่วงนั้นอ่ะช่วงที่เด็กช่างมันตีกันหนักแล้วออกข่าวโกงกันหนักยิ่งกว่านี้เองแล้วเราก็เลยแบบว่ารู้แล้วว่าเราอยากเล่าเรื่องอดีตของเราแล้วก็ความผิดพลาดในอดีตที่มันทำให้สังคมมันตีตาแบบทุกการกระทำมันทิ้งแผลจนถึงปัจจุบันเรารู้แล้วแหละว่าเราอยากจะเล่าแบบมีโรงเรียนหลักมีโรงเรียนคู่อริมีอะไรเงี้ยแต่เราคิดว่าคือจะใช้คำว่ามันยังไม่แข็งแรงพอยุคนั้นมันจะมี Facebook มาแรกๆเลยแล้วเราก็เห็นว่ามันมีที่อินทระเรารู้จักอยู่แล้วเขาจะมีไหว้องค์พ่อกันเราก็เลยโทรไปเบอร์เจ้าของบ้านว่าพี่ผมขอเข้าไปได้ไหมแล้วตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้บอกว่าเราจะเข้าไปรีเสิร์ชข้อมูลหรือไปขอทำหนังเนี่ยเราแค่บอกว่าขอไปไหว้ก็ไป แล้วระแวงพี่ไหม เขาไม่ระแวงแต่ผมมาระแวงเขา เพราะเขาอยู่กันเป็นร้อยผมไปคนเดียวเลยเขาก็ถามมาทำอะไรเราก็บอกว่าพี่ผมอยากทำหนังอยากมารีเสิร์ชข้อมูลผมก็นั่งเป็นผักเลยใต้ต้นมะม่วงอยู่คนเดียวไม่มีคนแบบ มาคุยด้วยเลย ไม่มีจนแบบว่ามีเหมือนกับคนมาลองใจเอามีดไดย่ามาจ่อคอข้างหลัง นั่งอยู่มาจ่อเลย ครับ นี่คือการทักทายเหรออย่าเล่น แย่ครับอ้ำแหละครับ อ้ำ ครับ ตอนนั้นพี่น่าจะประมาณ ประมาณ27ยังทรงเปรี้ยวๆอยู่ เขามาเอาเราทำไมอ่ะ พอเจอจ่อไดย่าจ่อคอเราก็นิ่งเขาก็ไม่ทำอะไร เราก็รู้ว่าเขาแบบแย่ 28รู้ว่าเขาอัพอยู่แล้ว ครับ โวยวายไปโดนต่อยจริง ได้ครับก็อาจจะไม่ได้ มีหนัง ไม่ได้ทำ ใช่ครับเขาก็เริ่มเปิดมาเรื่อยๆเขาก็มีสเต็ปการเปิดใจของเขาเรื่อยๆไงเขาก็ถามหลังจากนั้นเขาก็ถามว่าทำไมถึงอยากทำหนังเรื่องนี้ เราก็บอกว่าเราอยากทำบาเพราะว่าอยากจะให้เห็นถึงผลกรรมที่มันตามมาผมเชื่อว่าพวกพี่ก็ยังมีตาบาปติดตัวอยู่อะไรเงี้ยเราพูดคำนี้ไปปุ๊บเขาก็เริ่มเปิดใจเขาก็เริ่มคิดแล้วก็ให้มาเรื่อยๆไง แล้วเขาให้ชื่อมาเลยพี่วันนั้น ให้แต่ยังไม่100%ครับต้องบอกเลยว่าทุกคนที่ผมเข้าไปตอนนั้นอ่ะเขาคิดว่าผมบ้ากันหมด4โรงเรียนหรือว่าแม้กระทั่งคนที่ออฟฟิศก็ยังคิดว่าผมบ้ากันแบบทำไมอยู่ดีจะมาทำอะไรแบบ หนังเกี่ยวกับช่างกลแบบนี้ ใช่ครับเสร็จปุ๊บพอทรีทเมนต์เราเสร็จเราก็ถามพี่ต้อมว่าพี่ต้อมยังไงดีเขาก็บอกว่ามึงอ่ะต้องทำมูดแอนโทนที่จะเป็นแบบเนี้ยแบบสไตล์อาชีวะเนี่ยมันไม่มีครับจริงๆเราก็ไม่รู้จะไปหายำจากอะไรมาด้วย พี่ เงี้ย หาเลย พี่ต้อมเลยบอกว่ามึงอ่ะต้องลองถ่ายดูครับทำเป็นเดโมดู เราก็เลยหยิบ ใช่ครับ ไอเดียทำหนังสั้นนั้นขึ้นมาเลย ก็ ด้วยเงินเราเอง เงินเราเองครับเงินจากตุ๊กแกนะครับงวดสุดท้าย เท่าไหร่นะบอกประมาณนั้นไหม ประมาณ 43,000 ถึง 45,000ประมาณ ค่าเบียร์รวม ค่าเบียร์รวมอยู่ในนั้นค่าน้ำมันค่าทุกอย่างอยู่ในนั้นหมด แล้ว เลย นักแสดงที่มาบางคนก็มาช่วยอย่างนี้มาครับ ใช่ครับได้อันนี้สอนจากน้องฝึกงานที่เรียนมรังสิต า ก็บอกน้องว่าอยากทำตัวเนี้ยช่วยหน่อยดิน้องก็เลยพาไปที่มอ มันก็เรียกน้องๆมาแล้วก็เปิดแคสที่นั่นเลยครับก็ได้มาเลย เราไปเสนอหลายค่ายไหมครับ
ไปเรียกว่าไปทุกที่ในประเทศไทยรวมถึงบางทีเป็นแบบคนที่มีเงิน แต่ว่าไม่ได้ทำค่ายหนัง ใช่ครับเราก็อยากไปขายเขาอะไรเงี้ย ไอ้บทเวอร์ชันนั้นน่ะคือ ครับ ใกล้เคียงกับหนังปัจจุบันมากไหม เขาโครงประมาณ 70% 70อ๋อ ครับคือทุกครั้งเวลาเราอกหักมาแต่ละที่ก็ไม่ได้แบบว่าเราก็พักใจยาวเหมือนกัน คือมันก็เสียใจอะ เข้าใจ พอพักปุ๊บเราก็พยายามจะหาละเราก็จะโทรหารุ่นพี่ในวงการโทรหาคนนู้นคนนี้ว่าพี่ครับผมอยากเข้าไปค่ายย่านพระราม9เขาก็ให้เบอร์มาคราวเนี้ยให้เบอร์เจ้าของมาเลยเราเริ่มได้นั่งโต๊ะเดียวกับผู้บริหารอะไรเงี้ยบ้างแล้วก็ยังดีได้กินน้ำได้กินอะไรเงี้ยก็ยังอร่อยจากที่ ไม่มีโอกาสเข้าเอาแล้วออกเลย ครับเข้าแล้วออกแล้วก็ซื้อไอติมไผ่ทองนั่งกินข้างทางเอง เข้าไปเยี่ยวในออฟฟิศเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วโดนปฏิเสธมาตลอดแล้วมันมีค่ายที่ลึกๆเลยก็คือโทรมาหาผมเองเลยครับอยากทำเป็นซีรีส์คือเขาโทรมาหาเองครั้งนั้นเราตั้งความหวังไว้สุดตีนเลยครับมาเต็มร้อยเลยว่า ทำอันนี้แหละ โอ้ได้แน่นอน การที่ไปแล้ว ซีรีส์ก็ทำวะอะไรเงี้ยครับจนเขาเอาโปรเจกต์เราไปเสนอบอร์ดผู้บริหารแล้วซึ่งเขาบอกว่าไม่เก็ตกับอย่างนี้เราไม่รู้จะขายใครครับ คือตอนนั้นเรามีไฟล์หนังสั้นแล้วเราก็ ครับ มีเราลงตัวอย่างใน YouTube ไปแล้ว ครับ แต่จริงๆฟีดแบ็กมันดีมากเลย ดีมากครับตอนปล่อย 2 นาทีผมตั้งใจงัดกับค่ายหนังที่เคยปฏิเสธ คือตอนแรกเรายังไม่ปล่อย 2 นาทีลงไปด้วยจนเรามาปล่อย เพื่อให้ค่ายที่เราโดนปฏิเสธมาเห็น มันเจ็บใจเล่น ครับตอนนั้นมันมีหนังอยู่ 2 เรื่องครับที่กำลังจะเข้า เราก็เลยปล่อยมาครับพร้อมกันยอดเราอะครับเป็นเบอร์ 2 ครับอีกค่ายหนึ่งอะเป็นเบอร์ 1 ครับ แล้วก็มีค่ายที่แพ้เราด้วย ใช่ครับเหมือนกับว่าพอได้ตัวเลขตรงนี้มาก็ไปบอกเขาก็ยังพูดกลับมาว่าให้ตัวเลขในโซเชียลวัดอะไรไม่ได้หรอกพอเราโดนมาเยอะๆครับเราก็ท้อเรารู้สึกแบบเราเพราะที่บ้านผมเขาไม่ค่อยอยากให้ผมทำงานสายนี้อยู่แล้วเขาอยากให้ผมเป็นข้าราชการ แล้วก็บวกกับวงการหนังไทยมันเริ่มซบเซาลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถคือจริงๆถ้าเกิดสมมติผมขยันไปออกกองอะไรอย่างเงี้ยบาเหมือนคนอื่นก็ได้แต่เรารู้สึกว่าเหมือนเราต้องเอาร่างกายไปแลกผมสังเกตหลายๆคนพอ40ปุ๊บแม่งสุขภาพพังหมดเลยมันมาถึงช่วงประมาณโควิดนะครับมันก็ถึงช่วงที่แบบคราวนี้หนักเลยมันไม่มีอะไรมาเลยเงี้ยเราก็คุยกับแฟนเราว่าต้องหาทำอะไรแล้วก็เลยตัดสินใจอยากจะปล่อยตัว15 นาทีครับตอนนั้นเรายังไม่มีตังค์ไปจ้างคนตัดต่อตัว15 นาทีด้วยซ้ำเราก็เลยทำแมสผ้าปิดจมูกขายครับในเพจแล้วก็เงินทุนตรงนั้นนะครับก็เลยเอามา จ้างคนตัดต่อ ครับ แล้วพอลงไปช่วงโควิดวิวช่วงนั้นประมาณเท่าไหร่ครับจำได้ไหมครับ วันแรกรู้สึกประมาณ 500,000 หรือ 700,000 วันแรกคือ 500,000 เลยเหรอค ป รับ ระมาณเนี้ยครับ แล้วตอนนั้นความคาดหวังเราเป็นยังไงเรารู้สึกเราภูมิใจกับ หรือว่าเราเราหวังแค่ทำเงินแล้วอ่ะเดี๋ยวรายได้โอน หวัง มาหา หวังแค่เงินอย่างเดียวเลยครับ เคยเปิดเผยไหมครับว่าได้เท่าไหร่จนถึงวันนี้ สรุปผมไม่ได้กดเปิดรับ มีแต่คนเพื่อนๆในวงการบอกไอ้สัตว์นี่มึงปล่อยมึงกะเยาะเย้ยค่ายเหรอวะ ผมก็บอกกูไม่ได้เยาะเย้ยค่ายกูกะเอาเงินเลยไอ้เหี้ยแต่แม่งเราอะตอนนั้นก็ทำเองหมดทุกอย่าง YouTube อะไรเงี้ยทำเองหมด ว่ามันจะได้เงินเกือบ กะว่าโอ้โหยอดวิวมาปุ๊บบอกแฟนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากินหรูเลย 10 ล้านด้วยแบบนี้โอ้โห จนเป็นเนรมิตฟิล์มแล้วก็ได้ท ครับ ำวันนี้ ก็ไปเจอทางพี่เอกเนี่ยเราก็ถามเขาก่อนเลยคราวเนี้ยเขาเป็นฝ่ายถามเรา คือเขามาด้วยท่าทีสนใจแบบ ใช่ครับรู้สึกว่าเราโดนมาเยอะ อ่า เขาก็เลยถามว่าทำไมพี่อยากทำหนังเรื่องนี้ทำหนังเรื่องนี้มันมีแต่คนบอกว่าจะขายใครอะไรอย่างนี้นะที่เขาอยากทำเพราะว่าเขาไม่เห็นหนังสไตล์เนี้ยมานานแล้ว ร้องได้ไหมพี่ ร้องครับ ผมร้อง ร้องครับร้อง เพราะว่ามันนานมากเลยเส้นทางการเดินทางของโฟคิงกว่าจะได้ แล้วแบบมันไกลมากเลยเส้นทางที่แบบผมว้าวมากเลยกับสิ่งที่พี่แบบทำอะ ครับ เหมือนพี่เป็นคนใจช่างกลได้ผมบอกให้พี่เป็นคนใจเด็ดนะ อาจจะใช้คำว่าอดทนดีกว่าครับ อืม ทั้งคนมันทำให้อดทน โอ้ยซึ่งเนี่ยแหละอย่างความอดทนที่พี่พุทธเล่ามามันก็คือส่วนหนึ่งที่แบบสมัยเป็นช่างมันก็บ่มเพาะพี่พุทธมา ครับ คือแมสเซจเหล่านี้มันก็มีอยู่ในหนังนะครับคือในหนังที่พี่พุทธเล่ามาคือมันมีแมสเซจแฝงอยู่เยอะมาก ครับ ก่อนวันที่ผมจะเข้าไปดูวันแรกแบบคือไม่ได้คาดหวังอะไร แต่ว่าสิ่งที่ผมได้กลับมามันคือแบบไม่มีหลายอย่างมากที่พี่พุทธอยากสื่อวันนี้ผมให้พูดถึงเจตนาที่ทำเรื่องนี้ตั้งแต่เป็นบทขึ้นมาแล้วกัน ก็จริงๆ เรื่องนี้ที่ผมอยากทำตั้งแต่ตอนแรกเลยครับคือผมเชื่อว่าชีวิตคนเราอะครับมันมีทั้งช่วงที่ดีและช่วงที่ไม่ดีครับแล้วผมก็แค่อยากเอาช่วงที่มันไม่ดีครับมาให้คนที่กำลังจะก้าวข้ามตรงเนี้ยได้ดูเพื่อเป็นแบบจะบอกว่าให้เขาได้ฉุกคิดอะไรบางอย่างครับกับสิ่งที่เขากำลังจะเดินต่อไปแค่นั้นเลยครับ คือตอนผมออกจากโรงมา คือผมว้าวกับหนังพี่มาก ครับ แล้วผมก็ไปหาประวัติหนังก่อน แล้วก็มาสิ่งที่ว้าวกว่าก็คือประวัติพี่นี่แหละ แล้ววันนี้ผมได้มีโอกาสมาคุยกับคุณแล้วก็ได้อะไรเยอะมาก ผมเชื่อว่าวันนี้สิ่งที่เราได้คุยกันอ่ะ เด็กสายหนังหรือใครก็ตามอะมันจะจุดประกายอะไรพวกเขาได้เยอะมาก โดยเฉพาะสายหนังผมรู้สึกว่านี่แหละคือจาก
จากพี่พุทธที่ไม่ได้จบมาด้านนี้ด้วยนะ แต่วันนี้เขาได้มาเป็นผู้กำกับแบบหูหนัง100 ล้านอ่ะพูดไปก่อน 100 ล้านไอ้นางเขามาไกลมากแล้วเขาแบบผ่านการผิดหวังมากี่รอบอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไงก็หวังว่าพี่พุทธจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวพี่พุทธมีเรื่องที่อยากจะเล่าแล้วกันเราใช้คำนี้อีก2 เรื่องยังไงก็รอติดตามกันว่าจะเป็นเรื่องอะไรและจะมีภาพยนตร์ให้เราเห็นเมื่อไหร่ก็วันนี้ขอบคุณพี่พุทธมากเลยผมแบบดีใจมากเลยแบบรายการผมก็ไม่เคยแบบทำแนวนี้มาก่อนนะรายการปกติผมจะแบบ ไม่ค่อยมีสาระเรื่องนี้แต่ว่าวันนี้ผมแบบบอกทีมว่าแบบอยากได้เจอพี่พุทธมากๆแล้วก็เชื่อว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนก็ขอบคุณอีกครั้งครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ให้พุทธกินจิ้มจุ่มเหรอไม่ได้กินเลยก็ให้พี่พุทธพูดอยู่คนเดียวแล้วก็นั่งฟังไปไปกินกันดีกว่าครับช่องของเรานะครับก็เคยมีรายการที่สร้างแรงบันดาลใจเหมือนคลิปนี้เหมือนกันนะครับกับรายการ Second Plan นะครับยังไงไปกดดูกันได้นะครับแต่รายการนี้เนี่ยหาในทุนเหมือนกันมันหนังของพี่พุทธเหมือนกันนะครับยังไงก็ถ้าใครจะซัพพอร์ตติดต่อเรามาได้เลยเพราะว่าต้นทุนแต่ละเทปสูงมากรวมไปถึงรายการอื่นๆในช่องมีนาคมนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องเราด้วยนะจ๊ะ